ปัญจสตภิกขุภิกษุ500รูปต่างกับคนกินเดนละไตรปิฎกละสุตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบทข้อ16ภิกษุประสบทุกข์พิกภัยก็ยังนั่งสงบเสงี่ยมเช่นเดียวกับคราวที่มีลาภพลั่งพร้อมครั้งปฐมโพธิการที่ตรัสรู้ได้ไม่นานท่านกำหนดนับหลังตรัสรู้แล้ว20 ปีเป็นปฐมโพธิการพระพุทธเจ้าและภิกษุประมาณ500รูปจำพรรษาที่เมืองเวลัญชลาตามคำอาราธนาของเวลัญชพราหมณ์และมารได้ทำให้เวลัญชพราหมณ์และชาวเมืองลืมนึกถึงการถวายอาหารแด่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ทั้งขณะที่ชาวเวลัญชาก็กำลังประสบทุกข์พิกภัยด้วยพระพุทธเจ้าและหมู่ภิกษุต้องดำรงชีพด้วยข้าวแดงที่พวกพ่อค้ามาทำไว้สำหรับให้ม้ากินยามนำหมูม้าเดินทางไกลถึงกระนั้นพวกภิกษุก็ไม่ได้หวาดกลัวเรื่องไม่ได้อาหารบิณฑบาตในขณะที่พวกคนกินเดนที่รออาหารเหลือจากพวกภิกษุพากันวิตกทุกข์ร้อนครั้นจำพรรษาครบถ้วน3 เดือนแล้วเวลัญชพราหมณ์และชาวเมืองพ้นจากอำนาจมารแล้วระลึกได้จึงถวายมหาทานและสงฆ์เสด็จต่อมาก็เสด็จถึงกรุงสาวัตถีเข้าประทับอยู่ในพระเชตวันโดยมีพวกคนกินเดนเหล่านั้นติดตามมาด้วยชาวสาวัตถีรู้ข่าวการเสด็จมาของพระศาสดาก็ร่วมกันถวายอาคันตุกะภัตอาหารต้อนรับแขกพวกคนกินเดนประมาณ500 คนก็พลอยได้กินอาหารดีที่เหลือจากพวกภิกษุด้วยพวกเขากินอิ่มนอนหลับดีตื่นแล้วก็ไปเล่นน้ำเล่นกีฬาชนิดต่างๆส่งเสียงสนุกสนานกันทั้งภายในและภายนอกวิหารผิดกับตอนที่อดอยากอยู่ที่เมืองเวลัญชลาผิดกับหมู่ภิกษุที่ยังมีอาการสงบเสงี่ยมเหมือนดังครั้งที่อยู่เวลัญชลาภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันถึงเรื่องนี้ในธรรมสภาพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าวาโลทชาดกว่าด้วยคนกินเดชเหล่านี้เกิดเป็นลาได้กินน้ำเมารสหวานที่เกิดจากการคันน้ำลูกจันทร์ให้ม้าสินทบดื่มแล้วไม่เมาส่วนพวกลาดื่มเศษน้ำแล้วเมาส่งเสียงอื้ออึงไปทั่วแล้วตรัสสอนว่าสัตบุรุษสละธรรมคือความโลภแล้วย่อมไม่มีอาการผิดปกติทั้งในเวลาพบสุขพบทุกข์จากนั้นตัดภาสิทธินี้สัพพทาเวสัพพุริสาจะชันตินกามกามาลปยันติสันโตสุเขนะพุทธะอัตวาทุกเขนะนอุจาวจังปันทิตาทัสยันติสัตบุรุษทั้งหลายย่อมสละในธรรมทั้งปวงสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่พร่ำเพ้อเพราะไข้กามบัณฑิตทั้งหลายเมื่อประสบสุขหรือทุกข์ก็ไม่แสดงอาการขึ้นลงได้แก่พระพุทธเจ้าเป็นต้นในธรรมทั้งปวงคือไม่ยึดถือขันธ์และอายตนะว่าเป็นของเราย่อมสละคือไม่ยึดถือบรรลุอรหัตมรรคญาณนำฉันทราคะความกำหนัดพอใจ
ด้วยอำนาจตัณหาออกไปแล้วท่านจึงไม่บ่นเพ้อถึงกามเองและไม่เป็นเหตุให้ผู้อื่นบ่นเพ้อถึงกามอธิบายว่าภิกษุเข้าไปในละแวกบ้านด้วยความอยากจึงกล่าวกับเขาว่าอุบาสกสบายดีหรือคนในบ้านและสัตว์เลี้ยงไม่มีอันตรายหรือนี่ชื่อว่าบ่นเพ้อเองถ้าเขากล่าวว่าพวกผมทุกคนมีความสุขดีในบ้านของผมมีข้าวมีน้ำมากมายนิมนต์ท่านมาเถิดนี่ชื่อว่าทำคนอื่นให้บ่นเพ้อบัณฑิตประสบสุขหรือทุกข์จากโลกธรรมแปดแล้วก็ไม่ยินดีและไม่ยินร้ายหรือไม่กล่าวคุณของโลกธรรมฝ่ายดีและไม่กล่าวโทษของโลกธรรมฝ่ายไม่ดี